ครับสวัสดีครับพี่น้องผมวิญญาพาเที่ยวนะครับนะมื้อนี้วิญญาได้มีโอกาสขับรถมาอำเภอผู้เวียงผ่านไปอำเภอศรีบุญเรื่องนะครับนะกสิพาติดตามพี่น้องพา FC ติดตามไปเบิ่งถนนผู้เวียงศรีบุญเรื่องนะครับนะครับผมไปเบิ่งพี่น้องคลิปนี่ผู้เวียงก็เคยพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งอ่ะเนาะวันนี้พาไปชมถนนนี่มาโอ้เมืองไดโนเสาร์สิแหละเมืองชุมแพเมืองผู้เวียงเมืองไดโนเสาร์นะครับเนาะเลี้ยวครับตามวงแหวนเลยครับเด้อครับว่าตรงไปพุ่นไปวัดถ้ำผาเกิ้งเนาะออกมาทั้งพี่น้องออกวงแหวนออกมามุ่งหนาเงาเลยครับลาดเลยครับไปอำเภอศรีบุญเรื่องนะไปเบิ้งพี่น้องไปติดตามถนนภูเวียงศรีบุญเรื่องเห็นไหมครับ40กิโลนะครับโอ้ไกลเติบอยู่กับพี่น้องน้องนาคำ17กิโลนะครับเนาะตามไปเบิ้งพี่น้องว่าถนนจากภูเวียงไปศรีบุญเรื่องเป็นยังไงแน่นะเกิดว่า FC เพิ่นบ่เคยมาก็สิได้ฮู้นะก็สิว่า FC หลายท่านอาจจะไม่เคยมาเนาะถนนเส้นนี้นะครับถนนเส้นภูเวียงศรีบุญเรื่องเลยนะครับติดตามไปมีญาติ15ไปเบิ่งกับพี่น้องยาวเลยพี่น้องยาวไปครับขับรถเข้ามาอำเภอภูเวียงนะครับก็วงแหวนมองไดโนเสาร์หลายๆนะครับรอบวงแหวนมาเปิบมาแลนยาวหลานเลยครับวิ่งยาวมาเลยแหลมยาวมาเลยอาลาดเห็นไหมมองเห็นภูเขาอยู่ข้างๆซ้ายข้างขวายาวไปนะเป็นอย่างนั้นครับ FC บางท่านอาจจะบ่เคยมานะครับเนาะอาจจะเคยมาแถวนี้อาจจะบ่เคยรู้ว่าเส้นทางเส้นนี้มันไปไสใดแน่เนาะคือเส้นทางเส้นนี้มาจากภูเวียงออกจากภูเวียงมุ่งหน้าไปศรีบุญเรืองอำเภอศรีบุญเรืองและตัวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับไปได้ครับเส้นนี้นะออกมาเลยครับคือบ่ต้องเข่าทางคืนอุบลรัตน์ก็ได้ครับสมมติว่าท่านอยู่ภูเวียงเนี่ยสิไปศรีบุญเรืองก็ได้เส้นนี้ได้ครับโดยที่เฮาบ่ต้องไปทางคืนอุบลรัตน์ได้นะครับนะเอาพาพี่น้องไปเบิ่งครับบนทางเส้นนี้ภูเวียงศรีบุญเรืองนะครับตามไปดูว่าจะเป็นจังไงบ้างสวยงามครับถนนสวยงามเสาไฟเปลี่ยนใหม่แล้วนี่ตอนนี้มีย่ามาโดนแล้วครับมาจะโดนแล้วมาหลายปีละ4-5 ปีละเสาไฟเขาเจ้าพระท่านเห็ดเดียวนี่เห็ดใหม่แล้วเห็นไหมครับดูข้างหัวมือผมเนี่ยเห็ดงามเลยสวยอารามเลยครับทางซ้ายมือก็เป็นภูเขาครับภูเขาสวยๆเห็นไหมภูเขางามถ้าขี่รถมาหน้าฝนเนี่ยผมว่าสิสวยงามเขียวชุ่มชื่นนะหรือช่วงสงกรานต์เอา FC มาช่วงสงกรานต์อาจสิมาเที่ยวหนองบัวลำพูอยากมาทางผู้เวียงมาชุมแพกะลัดมาเส้นนี้ก็ได้ครับออกมาศรีบุญเรืองมาเส้นนี้ก็ได้ครับศรีบุญเรืองเส้นนี้แหละออกมาด้านเลยครับยาวมาเลยถนนงามๆครับถนนเขาเจ้าเลี่ยมเลยครับถนนดีมากสวยงามเลยเห็นไหมนะครับสมมติว่าท่านเดินทางอยู่หนองบัวลำพูจะมุ่งหน้ามาภูเวียงก็มาได้ครับมาศรีบุญเรืองก็มาภูเวียงได้หรือจะมาพอออกภูเวียงปุ๊บก็ไปชุมแพได้นะครับเนาะประเมินผลทางสวยงามนะครับเนี่ยวิ่งสบายครับถนนหนทางเนาะสะดวกสบายเลยช่วงนี้เป็นเดือนมีนาอยู่นะครับเดือนมีนาอยู่แห้งแล้งครับมีนาเมษาก็สีแรงกว่าจักหน่อยแต่วัง2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ฝนตกครับขอนแก่นนี่ฝนตกนะครับทางบางใหญ่ก็ฝนตกต้นไม้ก็ได้รับน้ำฝนก็ชุ่มชื้นอยู่ดอกนะครับเนาะ
งเนาะทางหัวทางก็จะเป็นยังไงแน่สวยงามสำใดเนาะบาง FC อ่ะสิมาเที่ยว โอ้ตัว ขออนุญาตครับตะไคร้พอเนาะFC มาจากชุมแพมาเที่ยวผู้เวียงอาจจะเดินทางต่อไปทางสีบุญเรื่องกับมาอะไรครับออกจากนี้เลยนะครับเบิ้งป้ายมาตลอดนะครับป้ายชี้บอกตลอดทางถนนสวยงามครับผมช่วงในเทศกาลปีนี้นะครับนะทางเมืองขอนแก่นเพิ่นบ่ให้เล่นครับบ่ให้เล่นสงกรานต์ว่าถนนข้าวเหนียวนั่นเขาจะบ่ให้เล่นนะครับเขาจะยกเลิกไปเพราะว่าที่มีข่าวเรื่องโรคไข้เนี่ยนะครับนะครับก็บ่เป็นอย่างพี่น้องเฮาก็ออกมาเที่ยวแถวบ้านนอกบ้านหน้าบ้านเฮาก็ได้ครับFC อาจสิงงนะว่าอำเภอศรีบุญเรืองเนี่ยมันขึ้นอยู่จังหวัดอะไรศรีบุญเรืองขึ้นอยู่กับอำเภอหนองบัวจังหวัดหนองบัวลำพูเนาะอำเภอศรีบุญเรืองเมื่อก่อนมันอยู่ขอนแก่นนะครับตัดออกไปเป็นอำเภอศรีบุญเรืองขึ้นอยู่หนองบัวลำพูนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมขึ้นแล้วนะครับเป็นตัวจังหวัดหนองบัวลำพูไปแล้วนะครับเนาะครับเพราะเป็นอย่างพี่น้องผมเจริญเข้าไปมาหาสู่กันเนาะหนทางกันยังดีครับกว้างขวางถนนดีถ้าเป็นหนาฝนนี่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิเขียวชุ่มชื่นนะครับเนาะอันนี้แรงภูเขาแนบไปนี่หนาฝนนี่เขียวเลยครับเนี่ยภูเขานี่อันนี้เป็นหนาแรงกับสีแดงจังน้อยเนาะเห็นปะใส่ความเร็วได้เลยเห็นปะครับวิ่งได้ 8-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้นะครับเนาะติดตามไปดูว่าถนนภูเวียงศรีบุญเรืองนะครับเนาะรถก็ใส่หลายครับพี่น้องรถแล่นหลายรถวิ่งเยอะอยู่นะโอ้ถนนสวยงามพี่น้องถ้าเป็นหน้าฝนนี่สวยเลยแหละถ้าเป็นหน้าฝนหน้าน้ำหน้านาเนี่ยคงจะเขียวชุ่มชื้นเนาะกะขันเฮาบ่เคยทางกะบ่ต้องใส่ความเร็วมากนะครับเนาะถึงว่าทางนี่ดีก็ใส่ความเร็วหลายกะความปลอดภัยอาจสิหน่อยนะเพราะว่าถนนน้ำบ้านนอกก็มีรถเกษตรกรรถมอเตอร์ไซค์แน่รถพ่วงซาเล้งแน่สินะพี่น้องเนาะเราก็ใส่ความระมัดระวังนะพี่น้องเนาะสารใช้รถใช้ถนนครับร่วมกันใช้รถใช้ถนนร่วมกันก็ใช้ความระมัดระวังเนาะวิ่งเป็นร้อยนี่ก็โอ้ยไปไหนๆเลยครับถ้าบ้านนอกเราก็ขี่รถชมวิวไปเรื่อยๆพี่น้องนะครับไปติดตามเบิ่งนะบ่ไกลพี่น้องก็เหลือ25 กิโลก็ถึงศรีบุญเรืองนะครับเนาะภูเขางามทิวทัศน์นะครับบรรยากาศแต่ FC มากอะขี่รถเที่ยวก็คิดว่าไม่ต้องขับเร็วนะครับไปเรื่อยๆนะครับเนาะชมวิวทิวทัศน์ที่เราไม่เคยมาเนาะครับผมชมถนนทางไปเรื่อยๆครับชมบ้านช่องที่เขาปลูกตามข้างทางไปนี่ปลูกทรงไหนโมเดิร์นทรงมูดอะไรก็ว่าไปทรงจากทรงยังก็ว่าไปนะครับนะพี่น้องโอ้บ้านซองขึ้นหลายครับแถวนี้งามขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับเนาะบ้านช่องขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ
สีบุญเรืองว่าไปโอ้ท่านสวยงามพี่น้องไม่ค่อยปะได้สร้างเจ้าสวยงามดีเรียบเลยทำละสายมือผมเป็นภูเขาเงาเลยครับภูเขาผมว่าภูเขามาจากภูเวียงนะครับเงามาจากภูเวียงเลยขับคูตีคูขนาดน้ำมันเลยนะกำลังก่อสร้างมากมายเลยครับแสดงว่าเจริญไปข้างหน้าครับข้างหน้าจะเจริญนะครับพี่น้องแนมมึงแล้วนี่เจริญแน่นอนเจริญนะครับน้องใส่ความเร็วได้สบายเลยพี่น้องมาเหยียบแซงกันได้เต็มที่ครับถนนสวยงามครับถนนสวยงามตำบลอย่างน้อครับเป็นตำบลอะไรน้อนี่สิพันอย่างนี้นะของมูลวิญญาบ่มีออกจากภูเวียงมาแล้วพันอำเภออย่างน้อนี่ยังมีป้ายบอกว่าน้อยังครับบอกหมดเลยวิญญาไม่รู้ว่าเป็นอำเภออย่างผ่านเนี่ยนะนกแรยังครับบ่หูครับพี่น้องบ่หูต่อยคำตอบก็ได้คงจะพูดผิดนะครับจะพูดเดี๋ยวมันจะผิดเด้อพี่น้องนะผ่านอำเภอยังไม่ครับโอ้ฝนดีพี่น้องแค่นี้น้ำเปียกก่อนเนี่ยน้ำมีทุ่งหน้ายังขังอยู่พี่น้องแสดงว่าฝนตกวังช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยครับอาทิตย์ที่แล้วในฝนตกอยู่นะครับพา FC มาชมนะครับแต่ FC ที่เข้ามาชมใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันอะไรไปไหนพา FC มาชมถนนอำเภอภูเวียงมุ่งหน้าสู่อำเภอศรีบุญเรืองนะครับเนาะนะครับผมพี่น้องนะครับย่าไปครับพี่น้องอย่าไปนะครับเนาะนี่ครับวิวงามพี่น้องภูเขาอยู่ข้างหน้าจริงพึ่งเลยนี่เลยครับภูเขาเนี่ยภูขนานมาเลยภูขนานมาเลย FC อาจจะบอกโอ้ยถนนมันแห้งแล้งแท้ครับเพราะว่าเป็นหน้าแรงนะครับอาจจะบอกสวยงามเนาะเป็นย่าโอกาสมีโอกาสได้มากก็เก็บภาพหรือบอกเส้นทาง FC นะครับนะเผื่อว่า FC ได้มาเที่ยวแถวศรีบุญเรืองแถวภูเวียงนะครับผมอาจจะบอกเส้นทางของ FC นะครับนะจะได้รู้เส้นทางนะครับนะเส้นทางนี้ไปไหนสินะครับนะครับผมอย่าไปครับผมอย่าไปครับ FC สังเกตเสาไฟออกจากภูเวียงมานะครับแนวตลอดเลยครับเนี่ยเขาจะ
จ้าเฮ็ดใหม่งามดีครับมาตรฐานเลยครับนะพี่น้องเสาไฟฟ้าเห็นไหมจากอำเภอภูเวียงถึงอำเภอศรีบุญเรืองเนี่ยสวยงามอารามครามเลยครับนะมาตรฐานเลยถนนก็สวยงามถ้าอย่างนี้ผมมองอนาคตถนนเส้นนี้อาจจะขยายก็ได้ครับอาจจะเป็นไปได้ครับอาจจะขยายกว้างขวางนะครับนะอาจจะกว้างขวางนะครับนะอาจจะกว้างขวางนะครับนะเพราะว่าเสาไฟเป็นขยับออกไปทางโน้นแล้วว่าอาจจะขยายถนนให้กว้างออกก็ได้นะครับนะเป็นไปได้นะครับ FC ครับเพราะว่าถนนเส้นนี้อาจจะขยายเป็นถนน4 เลนก็ได้นะครับเพราะรถใช้เยอะเห็นไหม FC เห็นป่ะครับรถใส่หลายเนาะรถหลายใส่การคมนาคมหลายเพราะว่าระหว่างเส้นนี้บ่ต้องเข้าทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็ได้บ่ต้องไปทางอุดรก็ได้ลัดมาหนองบัวลำพูก็มาได้ศรีบุญเรืองไปหนองบัวลำพูสะดวกสบายได้เลยนะครับเนาะครับผมอนาคตนะครับคอยติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะเนี่ยสังเกตว่าเขาจะเอาถมที่ถมดินไว้มาฮะถมที่ไว้เพราะอย่างอาจจะเป็นอุตสาหกรรมหรืออาจจะเป็นหมู่บ้านอย่างสักอย่างอาจจะเป็นปั๊มน้ำมันก็ได้นะครับเนาะคอยติดตามมันต่อไปนะครับคอยติดตามกับวิญญาดูว่าเป็นจังไดนะครับมีอย่างไรเนาะบรรยากาศครับภูเขาข้างๆติดตามเรามาตลอดคู่เรามาขนาดนะคู่เรามาตลอดนะครับนะสวยงามครับถนนสวยงามครับบรรยากาศเลยนะครับถ้าเป็นหน้าฝนจะร่มรื่นนะเพราะว่ามันมีต้นไม้ครับต้นไม้มีงาไม้ออกมากก็ร่มรื่นนะครับนะครับมีของขายข้างทางครับพี่น้องไม่ต้องห่วงหิวข้าวจอดกินได้เลยนะครับเนี่ยรถไส้ไหลเลยครับถนนเส้นนี้นะครับรถใหญ่ๆเป็นมีเบิร์นะครับนะมีหญ้าว่านะครับเนาะว่ารถใส่ลายรถใส่ถนนนี่ลายนะครับเนาะอาจจะขยายเป็นไปได้เนาะครับค่อนข้างเป็นไปได้สูงเนาะถนนนี้ไงหนองบัวลำพูนะศรีบุญเรือง10 กิโลครับพี่น้องนะครับระยะทางจากอำเภอภูเวียงมาถึงศรีบุญเรืองนี่40 โลครับที่เห็นป้ายบอกนะ40 โลตอนนี้ก็เหลืออยู่10 โลหอดศรีบุญเรืองนะครับเนาะครับผมสำหรับพี่น้องนะก็พาพี่น้องมาชมถนนภูเวียงศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูได้นะครับเนาะ
อฝากถึง FC ด้วยครับเด้อบางท่านนะครับเนาะติดตามวิญญาแล้วกดยกหัวปูมือให้จักหน่อยเด้อครับเด้อตรงที่ยกหัวปูมือตรงซ้ายมือท่านหลังโทรศัพท์ท่านนะกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆเด้อพี่น้องเด้อครับให้กำลังแรงใจวิญญาเนาะวิญญาก็สิได้มีกำลังใจไปถ่ายคลิปให้ FC เบิ่งเนาะครับผมก็สิได้มีกำลังใจออกไปถ่ายคลิปต่างๆมองได้งามๆเนี่ยก็สิได้มีโอกาสได้ไปนะครับเนาะอย่าลืมกดหัวปุ่มมือกริ๊งๆอะไรครับกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆทราบนำเนาะว่าวิญญาณพาเที่ยวเพิ่นบอกเส้นทางหรือเพิ่นพาไปเที่ยวไสจังซี่นะครับเนาะกดกระดิ่งน้ำกริ๊งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆ FC จะได้ติดตามก่อนเพื่อนนะครับเนาะครับผมอย่าลืม FC นะครับเนาะเป็นกำลังแรงใจสิกันเนาะครับผมติดตามไปเบิ่งถนนภูเวียงศรีบุญเรืองนะครับเนาะถนนเพิ่นก็สิมีบอกนะครับจำกัดความเร็วเขตโรงเรียนนะครับเนาะเขตโรงเรียนนึงนะครับจำกัดความเร็วนะครับเนาะเพราะว่ามีเด็กหน่อยโรงเรียนนะครับสอบโรงเรียนมาสิรถสิหลายเนาะใส่ความเร็วให้พอประมาณนะครับเนาะพี่น้องเห็นปะมีการจูงเด็กข้ามถนนคนข้ามถนนเนี่ยมาเข้ากับพยายามใส่ความเร็วให้มันพอประมาณนะครับเนาะยอมรับอยู่ครับขนมข้าเจ้าดีลีจากภูเวียงมาศรีบุญเรืองเนี่ยกระติบเขาใหญ่พี่น้องเห็นกระติบเขาใหญ่บนกระติบแบบไงเลยไม่สารกระตินกระติบเขาครับกระติบข้าวเหนียวใหญ่ๆนะครับมาศรีบุญเรืองขับเขตศรีบุญเรืองแหละครับพี่น้องครับนี่นะครับเป็นบ้าศรีบุญเรืองยาคมเป็นบ้านะครับขับเขตศรีบุญเรืองเลยพี่น้องนะครับผมเข้าเขตศรีบุญเรืองแล้วนะครับเห็นไหมสะดวกสบายพี่น้องขับรถแบบมาสะดวกสบายนะครับก็สวยงามถนนดีๆนะครับใช่ไรพี่น้องก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับเนาะกดให้กำลังใจติดตามให้กำลังใจวิญญาณมาเที่ยวเนาะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนั่นแหละนะครับครับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับนะคลิปต่อไปว่าวิญญาณจะพาไปเที่ยวไหนคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม